สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูที่เราแบบบ้านๆมาฝากกันเลยค่ะนั่นก็คือเมนูมาม่าไข่ข้นนะคะแต่เราเพิ่มความพิเศษลงไปด้วยไข่ข้นสำหรับมาม่าก็จะเป็นมาม่าผัดนะคะมีไข่ข้นราดชีสเยิ้มๆให้ลองทำกันเลยถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำมาม่าไข่ข้นกันเลยค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเส้นมาม่าค่ะกะหล่ำปีแครอทข้าวโพดอ่อนต้นหอมซอยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายเครื่องปรุงที่มาในซองผงปรุงรสที่มาในซองในส่วนของไข่ข้นนะคะไข่ไก่หมูสับลวกแล้วชีสนมข้นจืดค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะอันนี้แนนจะเริ่มทำเมนูมาม่าไข่ข้นนะคะจะเป็นผสมตัวไข่ข้นไว้ก่อนนะคะก็ไม่มีอะไรเลยนี่ก็จะมีแค่ไข่ไก่ค่ะแล้วก็นมข้นจืดนะคะอันนี้ที่มีแค่2อย่างเนี้ยเพราะว่าตัวมาม่าของเราอ่ะมันจะมีรสชาติอยู่แล้วถ้าเราไปปรุงไข่ด้วยอ่ะมันจะดึงรสชาติกันแบบแย่งกันอ่ะเนาะเดี๋ยวว่าเค็มกับเค็มเจอกันแล้วแบบมันจะยิ่งเค็มไหนก็เลยเลือกที่จะไม่ปรุงตัวไข่ไปปรุงในมาม่าผัดอย่างเดียวก็พอตีให้เข้ากันค่ะไม่ต้องแบบตีให้ฟูนะคะแค่แบบให้มันเข้ากันแค่นี้เองแค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะเรามาเริ่มทำขั้นตอนต่อไปในการทำมาม่าไข่ข้นนะคะเมื่อกี้เราตีไข่ไว้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาผัดมาม่ากันค่ะง่ายๆเลยนี่สำหรับหมูสับอันนี้แนนเอาไปลวกมานิดนึงแล้วนะคะให้มันสุกก่อนอันนี้แบ่งไว้โรยหน้าตรงไข่ด้วยค่ะใส่แครอทค่ะเพราะว่าแครอทมันจะสุกช้ากว่านะคะผัดให้แครอทสุกแต่ถ้าใครอยากได้หอมๆหน่อยก็ใส่กระเทียมเพิ่มก็ได้นะคะตามด้วยกะหล่ำปีค่ะข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใส่ตัวเส้นค่ะเส้นจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะตามสะดวกเลยนี้แนนใช้เป็นรสหมูสับค่ะแต่ถ้าหากใครชอบต้มยำก็ได้ค่ะแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงนะคะน้ำมันหอยเครื่องปรุงที่มาในซองตัวผงมันอะใส่แค่ครึ่งเดียวก็พอนะคะเพราะว่ามันเค็มเราไม่ได้กินแบบน้ำใช่ป่ะมันไม่มีตัวช่วยเนาะมันจะยิ่งเค็มเราปรุงอย่างอื่นด้วยซีอิ๊วขาวค่ะน้ำตาลทรายผัดให้เข้ากันค่ะแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะแล้วก็ใส่ชามเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำตัวไข่ข้นกันค่ะเดี๋ยวก็มาดูกันเมื่อกี้เราก็ผัดมาม่าเสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาทำตัวไข่ข้นกันนะคะอันนี้เป็นไข่ที่แนนตีไว้ไปแล้วทีนี้เราก็ตั้งกระทะให้พอร้อนนะคะใส่ไข่ลงไปเอาแบบไม่ต้องร้อนมากนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นไข่เจียวใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะแล้วก็กลิ้งให้มันทั่วค่ะแล้วก็โรยด้วยหมูสับที่เราเก็บไว้หน่อยแล้วก็ชีสค่ะถ้ามีฝาใช้ฝาปิดไว้ก็ได้นะคะให้ชีสละลายก่อนนะเดี๋ยวนั้นไปขอเอาฝาปิดแป๊บนึงให้ชีสมันละลายก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกัน
นี่นะคะชีสก็จะละลายแบบนี้นะคะแต่ยังมีความข้นของไข่อยู่นะคะถ้าหากมันแห้งไปแล้วใช่ป่ะเราก็เติมไข่ที่มันเหลืออย่างเนี้ยลงไปหน่อยค่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้เราเอาไปเทลงจานมาม่าเลยค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะอันนี้เราก็มาเทตัวไข่ข้นลงจานนะคะทับไปที่มาม่าเลยนี่หน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้แล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมค่ะเห็นไหมมันมีชีสเยิ้มๆน่าทานด้วยโอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะหรือว่าเมนูอื่นๆเรายังมีอีกมากเลยนะคะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้นันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ